สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Elderly พื้นที่เล็กๆที่อบอุ่นสำหรับหัวใจที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับวัยวันนี้ดิฉันแนนซี่เราจะพูดคุยกันเรื่องราวดีๆของชีวิตหลังวัยทำงานทั้งสุขภาพกำลังใจความรักไลฟ์สไตล์และมุมมองใหม่ๆที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความหมายและรอยยิ้มขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันนะคะไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อพิเศษที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคน โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป นั่นคือสูงวัยห้ามกิน10อย่างนี้ ซึ่งเป็นเรื่องของอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงในวัยเกษียณค่ะ ดิฉันได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากแพทย์และนักโภชนาการที่เชี่ยวชาญด้านโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุมาแบ่งปันให้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะ อาหารเป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเรา โดยเฉพาะในวัยสูงอายุที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ระบบย่อยอาหารอาจไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ภูมิคุ้มกันอาจไม่เข้มแข็งเท่าเคย และความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆก็เพิ่มมากขึ้น การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมจึงเป็นหนึ่งในวิธีดูแลตัวเองที่ดีที่สุดและประหยัดที่สุดด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าอาหาร10อย่างที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้างและทำไมจึงควรหลีกเลี่ยงค่ะเนื้อเรื่อง 1. อาหารรสเค็มจัดอาหารที่มีโซเดียมสูงเป็นอันดับแรกที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงค่ะเพราะการบริโภคโซเดียมมากเกินไปอาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกผู้สูงอายุควรได้รับโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งเทียบเท่ากับเกลือประมาณ1ช้อนชาเท่านั้นค่ะอาหารที่มักมีโซเดียมสูงได้แก่อาหารแปรรูปเช่นไส้กรอกแฮมเบคอนอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและอาหารที่มีการเติมผงชูรสหรือเกลือมากเกินไปทางเลือกที่ดีกว่าคือใช้สมุนไพรและเครื่องเทศแทนเกลือค่ะเช่นพริกไทยขิงข่าตะไคร้ใบกระเพราะโหระพาซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มรสชาติแต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ 2. อาหารรสหวานจัดอาหารหวานเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้สูงอายุควรระมัดระวังค่ะการบริโภคน้ำตาลมากเกินไปอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพหลายอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจและภาวะน้ำหนักเกินตามคำแนะนำของสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยผู้สูงอายุควรได้รับน้ำตาลไม่เกิน6ช้อนชาต่อวันซึ่งน้อยกว่าที่เราคิดมากค่ะเพราะน้ำตาลมักแฝงอยู่ในอาหารหลากหลายชนิดเช่นน้ำอัดลมน้ำผลไม้บรรจุขวดขนมหวานเบเกอรี่และซอสปรุงรสต่างๆทางเลือกที่ดีกว่าคือใช้ผลไม้สดที่มีรสหวานธรรมชาติเช่นกล้วยแอปเปิลหรือส้มแทนขนมหวานและดื่มน้ำเปล่าแทนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลค่ะ 3. อาหารทอดหรือมีไขมันสูงอาหารทอดและอาหารที่มีไขมันสูงอาจเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจและทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานหนักมากขึ้นไขมันทรานที่พบในอาหารทอดซ้ำมาการีนและอาหารแปรรูปบางชนิดเป็นไขมันที่ร่างกายย่อยยากและส่งผลเสียต่อสุขภาพตามคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจแห่งประเทศไทยผู้สูงอายุควรได้รับไขมันไม่เกิน 25-30% ของพลังงานที่ได้รับต่อวันและควรเน้นไขมันดีจากปลาน้ำมันมะกอกและถั่วต่างๆทางเลือกที่ดีกว่าคือเลือกวิธีการปรุงอาหารแบบอบต้มนึ่งหรือย่างแทนการทอดค่ะ 4. เนื้อแดงและเนื้อแปรรูปการบริโภคเนื้อแดงในปริมาณมากโดยเฉพาะเนื้อแปรรูปเช่นไส้กรอกเบคอนและแฮมอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและมะเร็งลำไส้ใหญ่ตามคำแนะนำของสถาบันมะเร็งแห่งชาติผู้สูงอายุควรจำกัดการบริโภคเนื้อแดงไม่เกิน500 กรัมต่อสัปดาห์และควรหลีกเลี่ยงเนื้อแปรรูปให้มากที่สุดทางเลือกที่ดีกว่าคือเลือกโปรตีนจากปลาเต้าหู้ถั่วเมล็ดแห้งหรือเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำเช่นอกไก่ไม่มีหนังซึ่งจะดีต่อสุขภาพมากกว่าค่ะ 5. อาหารที่มีกรดสูงอาหารที่มีความเป็นกรดสูง
อาจทำให้เกิดปัญหากรดไหลย้อน ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ อาหารกลุ่มนี้ได้แก่ น้ำส้มสายชูน้ำมะนาวมะเขือเทศ อาหารหมักโดงกาแฟ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผู้สูงอายุที่มีอาการกรดไหลย้อน ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารเหล่านี้ โดยเฉพาะในช่วงเย็นก่อนนอนค่ะ ทางเลือกที่ดีกว่าคือ เลือกรับประทานอาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่าง เช่นผักใบเขียวกล้วยและธัญพืชต่างๆ และดื่มน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นค่ะ 6. เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน คาเฟอีนในกาแฟชา และเครื่องดื่มบำรุงกำลัง อาจทำให้นอนไม่หลับ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ตามคำแนะนำของนักโภชนาการ ผู้สูงอายุควรจำกัดการบริโภคคาเฟอีนไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเทียบเท่ากับกาแฟประมาณ 2 แก้วเท่านั้น ทางเลือกที่ดีกว่าคือ ดื่มน้ำเปล่าชาสมุนไพร หรือเครื่องดื่มที่ไม่มีคาเฟอีน เช่นชาดอกคำฝอย ชาใบหม่อนหรือชาเก๊กฮวยค่ะ 7. แอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลเสียต่อสุขภาพหลายด้าน โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ทั้งยังอาจทำให้เกิดอันตรายเมื่อใช้ร่วมกับยา และเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้ม ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์หรือดื่มในปริมาณที่น้อยมาก ทางเลือกที่ดีกว่าคือ ดื่มน้ำผลไม้สด 100% ที่ไม่มีน้ำตาลเพิ่ม น้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาลหรือน้ำสมุนไพรเย็นๆ เพื่อความสดชื่นค่ะ 8. อาหารที่มีก้างหรือกระดูกเล็กๆ อาหารที่มีก้างหรือกระดูกเล็กๆ อาจเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุ เนื่องจากอาจติดคอหรือทำให้สำลักได้ ปลาเล็กปลาน้อยกุ้งเล็ก หรือปลาที่ยังไม่ได้แก่ก้าง อาจเป็นอันตรายโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่รับประทานอาหารเร็ว หรือมีปัญหาการกลืน ทางเลือกที่ดีกว่าคือ เลือกปลาที่ไม่มีก้างหรือปลาที่แกะก้างออกแล้ว เช่นปลาแซลมอน ปลาอารี่หรือปลาทูน่าค่ะ 9. อาหารที่ย่อยยาก อาหารที่ย่อยยากเช่น อาหารที่มีกากใยสูงมาก หรืออาหารที่มีเนื้อสัมผัสแข็ง อาจทำให้เกิดปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อ และอาจทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักเกินไป ผู้สูงอายุที่มีปัญหาการบดเคี้ยว หรือมีปัญหาระบบย่อยอาหาร ควรหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้ค่ะ ทางเลือกที่ดีกว่าคือ เลือกอาหารที่มีเนื้อสัมผัสนุ่มเช่นข้าวต้มโจ๊ก หรือหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารในปริมาณมาก แต่แบ่งเป็นมื้อเล็กๆวันละหลายมื้อค่ะ 10. อาหารดิบหรือกึ่งดิบ อาหารดิบหรือกึ่งดิบเช่น ซูชิสเต็กเนื้อแบบโรมีเดียม ไข่ดาวหรือผักสลัดที่ไม่ได้ล้างสะอาด อาจมีเชื้อโรคปนเปื้อน และอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ผู้สูงอายุมักมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง ทำให้มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อ จึงควรหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้ค่ะ ทางเลือกที่ดีกว่าคือ เลือกอาหารที่ผ่านการปรุงสุกอย่างทั่วถึง ล้างผักผลไม้ให้สะอาด และรับประทานอาหารที่ปรุงสดใหม่เสมอค่ะ บทสรุป สำหรับผู้สูงอายุ การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม ไม่ได้หมายถึงการงดอาหารที่ชอบทั้งหมด แต่เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบ การรับประทานให้เหมาะสมกับวัย การหลีกเลี่ยงอาหาร10อย่างที่เราได้กล่าวมา จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีขึ้น และลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆได้ นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้สูงอายุ ในการรับประทานอาหารค่ะ ควรรับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่ เน้นผักและผลไม้หลากหลายสี ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว และรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากหรือน้อยเกินไป ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าอาหารการกินคือ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งจะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดี และมีความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ เพื่อให้ได้คำแนะนำที่เหมาะสมกับสุขภาพของแต่ละบุคคลนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ใช้เวลามาร่วมพูดคุย
และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ที่จะเติมเต็มหัวใจ และช่วยให้ชีวิตหลังวัยทำงานของเรานั้น อบอุ่น และมีคุณค่าในทุกๆวัน อย่าลืมติดตามรายการ The Elderly เพราะทุกตอนเราตั้งใจพูดจากใจเพื่อหัวใจของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลสุขภาพกาย และสุขภาพใจให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ But she can't shake the sorrow. It's cut so